สวัสดีพวกเราชาว Tech Adopt ทุกคนครับวันนี้ก็อากาศร้อนมากๆนะครับร้อนทะลุ37-38พอสมควรนะวันนี้นะร้อนมากนะครับเนื้อหาที่จะคุยในวันนี้เนี่ยนะครับเราตั้งชื่อว่า Perform and Impress Upgrade Windows Server นะครับหรือการติดตั้ง Windows Server เนี่ยในเวอร์ชันไหนนะครับทดแทนลงไปบนเครื่อง Windows Server เครื่องเดิมซึ่งเป็นเวอร์ชันเก่ากว่านะครับซึ่งคาดว่ามันจะไปทำงานอัปเกรดฟีเจอร์ของ Windows Server เครื่องเดิมนั้นที่มีโลติดตั้งอยู่แล้วนะอันนี้ที่เราจะคุยให้ฟังนะครับซึ่งมันก็น่าสนใจนะครับมีหลายคนถามเข้ามาเหมือนกันว่าในกรณีที่พี่รักทำเรื่องอัปเกรดไมเกรดโทษทีที่พูดว่าเรื่องไมเกรชันต่างๆนานานะครับมันไม่มีเหรอครับพี่ที่เขาจะอัปเกรดนะครับที่จะทำการอัปเกรดเครื่องนะครับ Windows Server เวอร์ชันเก่านะครับนี่แหละเป็นเครื่องนี่แหละแล้วก็ทดแทนเลยอยู่บนเครื่องเดิมนะครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นเป็น Windows Server 2022 ก็คือเป็น Windows Server 2025 เลยหรือ Windows Server 2019 หรือ 2016 ขึ้นมาเป็น 2022 เลยอย่างนี้เขาทำกันไหมหรือมันทำยังไงนะอันนี้ก็คือเนื้อหาสาระในคลิปนี้นะครับซึ่งมันจะทำได้ทำไม่ได้แนะนำหรือไม่อะไรอย่างไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปนี้แหละนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาก็ฝากพวกเรานะครับที่เข้ามาดูช่อง Tech Adopt แล้วที่ยังไม่ได้ Subscribe ช่อง Tech Adopt นะครับอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้พวกเรามาช่วยกันกด Subscribe Tech Adopt นะครับกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะอย่างนี้เลยนะครับซึ่งพี่เองก็ต้องบอกว่าไม่ได้ทำคลิปวิดีโอนะครับเป็นรูปวิดีโอให้นั่นนะแต่แนะนำแบบนี้แหละนะครับและเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านไหนที่มองว่าเนื้อหาที่พี่นะครับทำมันเกิดประโยชน์นะครับพวกเราได้ความรู้จากสิ่งที่ทำคลิปอันที่2ความรู้ที่แนะนำนั้นเนี่ยนะครับเอาไปใช้งานได้จริงนะครับอันที่3ก็คือเกิดข้อสงสัยหรือเกิดการเรียนรู้ที่มากขึ้นนั่นแหละที่น่าสนใจด้วยนะครับก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยนะกด subscribe และถ้าใครอยากสนับสนุนก็มาจอยได้เลยนะจอยตรงนี้ก็คือการที่เราจ่ายเงินสนับสนุนช่อง Tech Adopt นั่นแหละมีอยู่3แบบก็คือแฟนพันธุ์แท้สาวกแล้วก็ VVIP นะครับราคาก็ตามนี้เดือนหนึ่ง50 บาทสาวก Tech Adopt 150 บาท VVIP 750 บาทนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย membership ของ Tech Adopt เยอะสุดคือสาวก Tech Adopt นะเห็นไหมครับก็พี่มีคนขอบคุณพี่รักทุกวันเลยก็มีกำลังใจในการมาทำคลิปเนื้อหาสาระเช่นนี้นะครับก็ท่านไหนสนใจก็อย่าลืมนะครับสามารถกดจอยผ่านคอมพิวเตอร์นะถ้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก PC ได้หมดแต่ถ้าเป็นแท็บเล็ตเนี่ยนะครับรวมถึงมือถือนะ iPhone Android ต่างๆเนี่ยไม่สามารถมีปุ่มนี้นะครับถ้าพวกเราจะสนับสนุนช่อง Tech Adopt ก็ต้องมาจอยเมมเบอร์ที่ตรงนี้นะขอบคุณมากครับขอบคุณล่วงหน้านะครับทีนี้เรามาคุยเนื้อหาของเรานะครับการทำการอัปเกรดทดแทนเครื่องเดิมนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะ Windows Server ที่ใช้อยู่อาจจะเป็น Windows Server 2000นะครับ19เป็นต้นนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างใหม่ไปพวกเราอาจจะยังไม่มีนะครับเพราะว่าการซื้อ License Windows Server อาจจะไม่ได้ทำตามการอัปเกรดเวอร์ชันใหม่ตลอดนะครับแต่ถ้าเราซื้อใหม่ณยุคนี้ยังไงเราก็ได้ใช้เวอร์ชัน Windows Server 2025นะครับแต่การที่จะกระโดดขึ้นจากเวอร์ชันเก่าสมมุติใช้2019อยู่จะกระโดดขึ้นมา2025ต้องไม่มองแค่ operating system เท่านั้นนะครับต้องไม่มองแค่นั้นนะครับต้องมองอะไรบ้างต้องมองว่า1 application ที่มันอยู่บน Windows Server 2019นะครับมันสามารถกระโดดขึ้นมารันอยู่บน Windows Server 2025มัน compact กันหรือเปล่าการคอมแพตเองก็เช็คยากเช่นเดียวกันนะครับการคอมแพตก็เช็คยากเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นใครก็ตามที่คิดจะทำการอัปเกรด Windows Server จากเวอร์ชันใดก็ตามอย่างเช่น2016 ขึ้น 2019 2016 ขึ้น 2022 นะครับหรือ 2016 ขึ้น 2025 อันนี้ยกตัวอย่างถ้ามีความต้องการเช่นนี้มันทำได้หรือเปล่านะครับแน่นอนว่า Microsoft เองเนี่ยนะครับเขาเปิดโอกาสให้มีการอัปเกรดเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่ง
คำว่าอัปเกรดเนี่ยพี่อยากจะให้พวกเราได้ฉุกคิดนะว่ามันคือสิทธิ์ในการใช้ในเวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่เราซื้อมาแต่ในเชิงความเป็นจริงคือว่าแอปพลิเคชันในองค์กรเราในบริษัทเราเนี่ยการที่จะย้าย Windows Server กับแอป ERP แอประบบ HR แอประบบการเงินบัญชีบนเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ขึ้นไปบน Windows Server 2000 ใหม่กว่าในความเป็นจริงมันทำได้หรือเปล่าในเชิงแอปพลิเคชันนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญดังนั้นเองเนี่ยในแง่ของการนะครับดำเนินการจริงนะครับมันควรจะใช้หรือไม่ในมุมของพี่นะพี่คิดว่าตลอดชีวิตของพี่รักเองเนี่ยนะครับทำอยู่ในค่าย Microsoft มาก็นานก็เยอะนะครับทำ Linux ก็ทำนะครับแต่คนใช้ Windows มันเยอะกว่าภาคธุรกิจที่เขาใช้ Windows Server ต่างๆเนี่ยเป็นร่ำเป็นสันกันอยู่แล้วนะครับในแง่ของการที่จะเปลี่ยน OS เดิมที่มีแอปพลิเคชันขึ้นไปยัง OS ใหม่เดิมแทนที่เครื่องเก่ากลับพบว่าไม่ค่อยจะมีใครกล้าทำนะพี่บอกอย่างนั้นไม่ค่อยจะมีใครกล้าทำทำไมถึงไม่กล้าทำเพราะนะครับเหตุผลคือถ้าคุณทำนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเสี่ยงนะครับข้อที่หนึ่งนะแอปพลิเคชันที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์มันไม่มีใครสามารถที่จะรับประกันได้ว่าถ้าคุณอัปเกรดปัจจุบันมันทำงานได้ดีเลยถ้าคุณอัปเกรด in place ก็คือติดตั้งและอัปเกรดบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์นี้ขึ้นไปเลยไม่มีใครกล้ารับประกันว่ามันจะใช้งานได้นะครับถามว่าต้องทำไง IT ต้องเทสก็ต้องทดสอบแต่การที่ทำอย่างนั้นเนี่ยมันมักจะไปคอนฟลิกต์กับแอปพลิเคชันพอสมควรพูดง่ายๆคือ before เนี่ยแอปทำงานได้ดีเซิร์ฟเวอร์ low ทำงานได้ดีนะครับ ERP โปรแกรมต่างๆทำงานได้ดีแต่พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันไปแล้วไปเลยนะครับคุณจะมีการรีสโตร์กลับคืนมาได้ก็คือย้อนคืนกลับมาได้หรือเรียกว่า rollback ก็คือคุณต้องรีสโตร์ซิสเต็มนั้นกลับขึ้นไปให้เป็นเวอร์ชันเก่านะดังนั้นความเสี่ยงตรงนี้มันก็สูงนะครับดังนั้นจากประสบการณ์นะครับคอมวอร์ดในแวดวงนี้มาอย่างยาวนานนะสัก20 ปีกว่าๆแล้วไม่ค่อยมีใครทำมันอาจจะมีคนทำนะผมไม่ได้บอกว่ามันไม่มีคนทำแต่โปรดักชันนะครับไม่มีใครจะทำแน่นอนถ้าทำก็คงลองแล้วก็กับอะไรที่มันไม่สำคัญมากนะครับกับอะไรที่สำคัญสำหรับผมนะผมจะไม่ให้ทำโดยเด็ดขาดนะครับไม่ทำโดยเด็ดขาดแล้วก็จะแนะนำวิธีการว่าถ้าคุณจะทำอย่างนั้นคุณทำอีกแบบอื่นดีกว่าอย่างเช่นการ migration เป็นต้นดังนั้นพี่รักทำงาน migration เยอะมาก migration ไฟล์แชร์ข้อมูลหลายเทราไบต์นะครับ migration web server migration DNS migration active directory migration DSCP อะไรพวกนี้นะ migration ข้อดีของ migration ก็คือต้นทางมันยังคงอยู่ปลายทางขึ้นมาใหม่ยังได้เทสอะไรหลายๆอย่างและเตรียมสภาพแวดล้อมไม่ได้เตรียมยากนะครับไม่ได้เตรียมยากแล้วก็ย้ายไปเซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่ซะนะครับยิ่งแอปพลิเคชันยุคสมัยใหม่ถ้าเป็นพวกลักษณะของการ preparing และเตรียมสภาพแวดล้อมได้ง่ายเหมือน StarDevOps ก็จะมีเครื่องมือนะครับในการย้าย configuration หรือการเตรียมการให้มีค่า parameter เหมือนกับ production มันก็มี tool นะทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าไม่มี tool มันไม่ใช่ว่าจะเป็นเครื่องมือ DevOps จ๋าๆนะรูปแบบของการ implement ที่จะยก production server ไปอีกเครื่องหนึ่งก็มีนะครับอย่างมันก็กึ่ง manual นะถ้าไม่ automatic อะไรก็กึ่ง manual นะครับมีวิธีการจัดการ parameter ไว้เสร็จสับพวกนี้นะครับไม่ได้วุ่นวายยุ่งยากขนาดนั้นแต่มันช้าแค่นั้นเองนะครับแบบนี้ช้าแต่ชัวร์คือย้ายไปแล้วเทสบนเซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่ระบบเดิมยังอยู่รักษาระบบเดิมไว้เพื่อระบบใหม่เกิดอะไรต่างๆก็สามารถที่จะจัดการ rollback switch ต่างๆได้ง่ายกว่าอันนี้เล่าให้ฟังแต่ทำไมทำหัวข้อนี้ล่ะพี่รักก็อยากให้พวกเราเห็นว่ามันมีแล้วมันทำได้นะครับเนี่ย Microsoft ก็มีหัวข้อนี้เลยนะครับ
perform and in place upgrade of Windows Server นะครับซึ่ง apply เป็น Windows Server 2025 2022 2019 2016 ก่อนหน้านี้ก็มี 2012 R2 นะครับด้วยแหละนะครับแต่เนื่องจากว่ามัน contribute เดือน April นี่เองนะครับซึ่งหัวข้อก็บอกว่าสามารถที่จะทำได้นะครับมันรองรับเรื่องของอะไร System Upgrade Feature Upgrade เห็นไหมนะครับ to go from นะครับ an old operating system to a new one while keeping your setting โดยคุณยังเก็บค่า setting เดิม server role เดิมและ data intact เดิมอะไรพวกนี้นะครับได้เงื่อนไขนะครับก็ให้เช็คก่อนนะครับเช็คมีเดียของคุณว่ามีเดียของคุณรองรับการอัปเกรดหรือเปล่านะครับพวกนี้ถ้าเป็นแผ่น OEM คุณก็ต้องใช้ OEM นะถ้าเป็นแผ่นที่เป็น Open License คุณก็ต้องใช้แผ่น Open License นะอะไรพวกนี้นะครับข้อดีที่พูดถึงได้ก็คือสมมติว่าคุณมีนะครับไฟล์แชร์แล้วกันนะพี่ไม่ได้พูดถึงว่าควรทำนะพูดถึงว่านะมันสามารถทำอย่างเช่นคุณมีเว็บเซิร์ฟเวอร์อัพIIS อย่างนี้เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะรัน IIS อยู่คุณเป็น Windows Server 2022 คุณอยากจะเป็น Windows Server 2025 นะครับวิธีที่พี่รักได้คอมเมนต์ก็คือคุณควรจะไปสร้าง Windows Server 2025 เป็น Virtual Machine ใหม่นะครับแล้วก็ prepare แล้วก็ย้ายไป 2025 แทน 2016 เพื่ออะไรเพื่อชัวร์ในเรื่องของ cleansing เพราะถ้าคุณอัปเกรดนะครับคุณไม่ได้ cleansing data หรือมันอาจจะมีความวุ่นวายอยู่ใน system ของมันอยู่แล้วถ้าคุณทำใหม่คุณก็จะได้ cleansing นะครับคุณจะได้ระบบ fresh นะครับและคุณก็ชัวร์ว่าพอขึ้นไปแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ตกค้างหรือมีปัญหาแก้ไม่ตกนะอันเกิดมาจากบั๊กฟิกบั๊กยังไม่ได้ถูกแก้หรืออะไรเงี้ยของ Windows อะไรเงี้ยพวกนี้สำคัญแต่ถ้าคุณจะทำมันก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้ามัน success แล้วคุณก็จะได้ใช้ Windows Server 2025 กับแอปพลิเคชันนั้นในเวอร์ชันใหม่ได้เลยนะครับซึ่งวิธีนี้พี่เองที่เล่าให้ฟังก็ไม่แนะนำแต่ถ้าจะทำก็ทำได้นะครับทีนี้เนี่ยการที่จะทำนะครับมาดูตรงนี้ดีกว่าเนี่ยการที่จะทำนะครับวิธีการอัปเกรด Windows Server เนี่ยเขาบอกว่ามีหลายแบบอยู่แล้วนะครับอัปเกรด in place นะ in place นะครับอะไรบ้าง installation news ก็มี clean installation ก็มี migration นะครับที่พี่ใช้เยอะสุดก็คือ migration นะ migration อะไรบ้างล่ะครับพี่รัก migration active directory หรือ domain controller DNS DHCP file server IIS DHCP หรืออื่นๆที่ไม่ได้พูดถึงนะ migrate ทั้งหมดเลยเพราะอะไรชัวร์กว่าเยอะหรือแม้กระทั่ง Microsoft Hyper-V ที่อยู่บน Windows Server ก็ migrate จะไม่ค่อยอัปเกรดนะครับไม่ค่อยอัปเกรดเพราะเราอยากได้ fresh installation ใหม่ๆนะครับเดี๋ยวทำงานไปมันยังมีของเก่าอยู่มันไม่ clean 100% เราอยากจะหนีจากของเดิมเหมือนกันเราก็เลยใช้วิธีการ migration นะครับแต่ถ้าพวกเราจำเป็นจะต้องทำอย่างไรใช่ไหมทำอย่างไรครูนะสำหรับวิธีการที่จะบอกว่าทำอย่างไรนั้นเดี๋ยวจะให้ดูเป็น lab ไปเลยนะครับเพื่อที่จะได้อธิบายได้ง่ายนะครับอันนี้ใน lab จะมี Windows Server 2019 อยู่ซึ่งต้องการที่จะอัปเกรดเลยนะครับอันนี้ถ้าทำจริงพี่ก็คงไม่ทำนะครับแต่ทำเป็น lab เพื่อให้เป็นเห็นให้เข้าใจร่วมกันว่ามันทำยังไงนะครับจากสิ่งที่พี่เจอด้วยตัวเองก็คือถ้าคุณใช้ Windows Server ISO ไฟล์ที่จะเอามาใช้งานนะครับเป็น evaluate นะครับเป็น evaluate มันจะไม่สามารถทำได้มันจะไม่สามารถทำ in place นะครับอัปเกรดได้นะถ้าคุณใช้ ISO ไฟล์ซึ่งมีคำว่า evaluate ก็คือนะครับสมมติเราอยากได้ Windows Server 2022 ใช่ไหมครับ Windows Server 2025 Standard Evaluation สมมติเราทำอย่างนี้นะครับเราเอามาใช้งานนะครับเราดาวน์โหลด ISO ไฟล์เจ้าตัวนี้มานะ ISO ไฟล์ที่เป็นนะครับกลับมาตรงนี้แล้วกัน
ISO ไฟล์ที่เป็น evaluate จะไม่สามารถทำการ in place upgrade ได้เพราะพี่รักลองมาแล้วก็งงอยู่ว่าทำไมมันไม่ได้วะนะครับดูจากเอกสารของ Microsoft มันก็ได้กันอยู่เห็นทนโทษแต่ในหน้างานของพี่รักไม่ได้ก็ปรากฏว่ามันมีจุดบังคับคือคุณจะต้องมี ISO ไฟล์ production จริงๆที่ไม่ใช่ evaluate ก็คือซื้อ license และดาวน์โหลดใน ISO Center ของ Microsoft Client ของที่เราซื้อนั่นแหละนะครับถ้าเราไม่ซื้อใครมีตัวดาวน์โหลดจาก Portal จริงๆของ Microsoft มาก็เอาตัวนั้นแหละมานะครับไม่งั้นจะไม่สามารถ Impress Upgrade ได้เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้เป็น Windows Server 2019นะเดี๋ยวเราจะล็อกอินเข้าไป เครื่องนี้เป็น Domain Controller นะครับทำอะไรก็ต้องทำให้สุดๆไปเลยนะครับดูเหมือนจะเสี่ยงอะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้เป็นข้อมูลของพวกเราโดยไม่ต้องไปทำเองพังเองนะครับก็ เดี๋ยวเต็มจอไปซะให้ดูนะครับสมมติว่านะในแง่ของการอัปเกรดเองเนี่ยมันจะมีนะเนี่ยพวกเราต้องดูตรงนี้ว่าถ้าคุณจะทำการ Impress Upgrade นะครับ Windows Server 2016 นะครับเห็นไหมสามารถ Impress Upgrade เป็น Windows Server 2019 ได้เห็นไหม Impress Upgrade เป็น Windows Server 2022 ได้ Impress Upgrade เป็น Windows Server 2025 ได้ถ้าคุณใช้ 2016 อยู่ถ้าคุณใช้ 2019 ก็ย่อม Impress Upgrade เป็น 2022 ได้ใช่ไหมและ 2025 ได้ก็คือเหนือมันได้หมด 22 ก็ Impress Upgrade เป็น 2025 ได้ 2025 ก็ Impress Upgrade เป็นเวอร์ชัน 2025 เวอร์ชันอัปเกรดกว่าเดิมได้มันคอนเซ็ปต์เดียวกันนะสมมติมี Windows 11 23 DS อะไรของมันสมมติแล้วก็มี Windows 11 24 DS ลักษณะคอนเซ็ปต์มันก็จะคล้ายๆกันก็คือ Impress Upgrade ประมาณนั้นถ้าเป็นกรณีของ Windows Server 2025 แล้วจะขึ้นใหม่กว่า 2025 นะครับก็คือเหมือนมีแพ็คนะไม่ใช่แพ็คที่มันใหม่ใหญ่มากอะไรเงี้ยมันก็รองรับดังนั้นในแง่ของการอัปเกรดคุณจะต้องเข้าใจตารางตรงนี้ก่อนนะครับดังนั้นปัจจุบันเนี่ย Microsoft ถึงบอกว่าเนี่ยถ้าคุณจะอัปเกรดนะมันรองรับตั้งแต่นะครับ2016ใช่ไหมเนี่ยฮะ2016 ขึ้นไปเพราะมันมีซัพพอร์ตจาก Microsoft อยู่นั่นเองนะน่าจะถึงปีนี้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับทีนี้พอเราจะอัปเกรดนะครับสาระสำคัญอยู่ตรงที่แผ่น ISO ไฟล์ที่เอามาใช้งาน2019ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเซตติ้งนะครับให้ดูนะครับถ้าคุณเลือกแผ่นไม่ถูกต้องสมมติว่าพี่รักมี ISO ไฟล์ดูนะ ISO ไฟล์ที่เป็น 2022 เอา 2022 พอนะพี่ไม่ข้ามไป 2025 อันนี้เห็นไหม EY เห็นไหมเลือกไปให้ดู output ว่าเป็นไง โทษทีนะครับถ้าดู output จาก lab นี้ก็จะเห็นนะครับมีคนถามมาเยอะนะครับแล้วก็มีคนลองไปใช้มันเกิดบางคนกับแอปพลิเคชันบางตัวมันก็ไม่มีปัญหานะครับกับบางแอปพลิเคชันบางเครื่องมันอาจจะมีปัญหาเพราะบริบทสภาพแวดล้อมหรือแพทหรือ security patch หรือแพทของ Windows ไม่เท่ากันมันก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับแต่สำหรับพี่เองจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาสำหรับพี่รักเองนะพี่รักก็ไม่เลือกใช้นะครับแต่มีคนเลือกใช้นะที่เห็นมีคนเลือกใช้ทำได้มันก็ทำได้นั่นแหละนะครับไม่งั้น Microsoft ก็คงไม่ออกมาจริงๆแล้วอย่างที่เราทำอยู่ปัจจุบันก็เป็นพวก Windows 11 ที่เราใช้งานกันอยู่แล้วมันก็มีอัปเดตแพ็คและแพ็คก็คือแพ็คหลายกิกใช่ไหมเราอัปเดตกันมันก็คอนเซ็ปต์นั้นแต่พอเป็นแอปพลิเคชันโปรดักชันในธุรกิจเองเนี่ยไม่อยากเสี่ยงเลยไม่แนะนำพวกเรานะครับอันนี้2022 evaluation นะครับขึ้นมาแบบนี้อันนี้ให้ดูก่อนเนี่ยฮะขึ้นมาแล้วเราก็เลือกให้ถูกใน edition ที่เราซื้อนะครับ accept นี่ฮะจะเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้สำหรับนะครับแผ่นติดตั้งที่จะเอามาอัปเกรดแล้วดันเป็น ISO eval นะครับคุณก็จะเจอนะครับนี่ eval
นะครับ evolution เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ยอมรับนะครับโอเคนะเป็นแบบนี้ถ้าคุณเลือก nothing ก็คือการ format ลงใหม่นะ nothing เนี่ยแล้วคุณ next ไปก็คือ format ลงใหม่นะครับทีนี้พี่รักไม่ได้ทำอย่างนั้นพี่รักจะเปลี่ยน ISO ไฟล์นะครับจะเปลี่ยน ISO ไฟล์นะตรงนี้นะครับเปลี่ยนใหม่เราเลือก ISO ไฟล์นะครับที่ชื่อว่า full เห็นไหมครับนะอันนี้ก็คือ ISO ไฟล์แท้จาก Portal นะครับ Tenant ของ Microsoft ที่พี่มีนะครับก็ Open ก่อนจริงๆก็เซตอัพจากเมื่อสักครู่ได้เลยนะครับก็เลือกเซตอัพนะตรงนี้ก็เลือก I want to help นะครับ I want to help make the installation better เนี่ย next ไปออกตัวก่อนว่า lab นี้นะครับคงไม่ฉายจนกระทั่งพี่ทำเสร็จแล้วรีบูตขึ้นมาเป็น Windows Server 2022ในคลิปนี้นะครับแต่เดี๋ยวจะตัดนะครับไปให้อีกคลิปหนึ่งว่าอัปเกรด Impress อัปเกรดแล้วผลเป็นยังไงนะครับเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เป็น Active Directory นะครับ Active Directory อยู่นะครับเผื่อใครอยากจะเห็นพี่รักทำแล้วทำได้นี่แล้วเอาไปลุยต่อนะครับต้องห้ามโทษพี่นะครับคุณตัดสินใจเองสำหรับพี่รักเองคงไม่ทำนะครับตรงนี้ก็ใส่ลายเส้นไปนะครับตรงนี้ต้องมีลายเส้นนะไม่มีลายเส้นมันไม่ให้กรอกอ่ะมันไม่เดี๋ยวนะส่งกรอกไปมั่วๆได้ไหมมันก็ไม่ให้เน็กนะจริงๆคนจะบอกว่าฉันยังไม่มีลายเส้นแล้วก็เน็กต่อไปได้อะไรอย่างนี้นะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับแป๊บนึงก็ต้องกรอกลายเส้นให้ถูกต้องนะครับตรงนี้ผมขอข้ามส่วนลายเส้นไปนะผมกรอกไปแล้วนะครับพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับถ้าคุณกรอกลายเส้นของคุณแล้วเสร็จผ่านนะครับคุณก็เลือกเอานะครับมันจะมี standard ก็คือถ้าไม่มีคำว่าวงเล็บ desktop experience ก็คงทราบดีว่าเป็นเวอร์ชัน core เนาะเป็นเวอร์ชัน DOS นะครับพี่เลือก standard experience นะครับ next ไป accept นี่ฮะความต่างเห็นไหมดังนั้นถ้าคุณจะทำ Impress upgrade Windows Server คุณจะต้องเข้าใจก่อนตามตารางนี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่า Windows Server ของคุณคือต้อง 2016 ขึ้นไปนะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณต้องใช้ ISO ซึ่งไม่ใช่ Evaluation Version ไม่ support Impress Upgrade นะครับดังนั้นคุณก็ซื้อไลเซนส์ Microsoft อย่างถูกต้องดาวน์โหลด ISO ใน Portal หรือนะครับคุณมีเพื่อนมีองค์กรอื่นที่เขาซื้ออยู่แล้วนะครับใช้ ISO นะครับแต่เนื่องจากคุณจะใช้ eval ไม่ได้ตรงนี้คุณต้องซื้อดังนั้นคุณตัดไปเลยว่าคุณจะไปยืมเพื่อนไม่มีเพราะมันต้องใส่ไลเซนส์ไงนะครับดังนั้นซื้อลิขสิทธิ์ให้ถูกต้องนะครับพอ next ไปมันก็จะทำการเช็คนะครับรันไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวมันเสร็จแล้วผลนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวพี่จะเอาผลนั้นมาฝากอีกหนึ่งคลิปให้ติดตามนะครับให้ติดตามเนาะโอเคครับก็ปล่อยให้มันทำไประหว่างนี้พี่ก็คงจบไว้แค่นี้เพราะสิ่งที่พี่ต้องการสื่อสารก็คือการทำ Impress Upgrade ทำได้ยังไง Impress Upgrade ต้องใช้แผ่น ISO จริงๆซึ่งไม่ใช่ Evaluate นะและข้อดีของ Impress Upgrade ก็คือมันมี Windows Server เดิมมี Low มีฟีเจอร์เดิมถ้าคุณอัปเกรดคุณก็จะได้ Windows Feature Low ต่างๆเหมือนเดิมนะครับอันนั้นคือคาดว่าและใช้งานได้เหมือนเดิมซึ่งอย่างเช่นตอนนี้ 2019 ก็จะใช้ได้ 2022 ตามที่พี่รักกำลังอัปเกรดนะครับแต่พี่รักบอกว่าในชีวิตจริงพี่นะแนะนำว่าอย่าทำ Impress Upgrade คุณทำ Migration จะดีกว่าเพื่อลดความเสี่ยงหลายๆอย่างนะครับถ้าในแง่ของผลิตภัณฑ์ Microsoft มันเป็นผ
ผลิตภัณฑ์เดียวกันก็น่าจะ success ได้แต่ถ้า Windows Server เครื่องนั้นมันมีแอปพลิเคชันของค่ายอื่นอยู่ล่ะคุณมีแบ็กอัพอยู่คุณมีแอนตี้ไวรัสอยู่คุณมีโปรแกรมทางธุรกิจนะครับคลังสินค้า ERP อยู่ล่ะอันนี้ยิ่งมีคนทำใหญ่อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าทำยังไงก็นี่แหละทำให้เห็นแล้วนะหวังว่าจะได้เกิดประโยชน์นะใครไปทำแล้วเกิดความเสียหายนะไม่เกี่ยวข้องกับผมนะครับคุณทำคุณก็ต้องรับผิดชอบเองและพี่ก็แนะนำไปแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะทำแบบไหนสิ่งที่คุณต้องทำก่อนเสมอในการเช็คระบบคือ 1. เช็ค request 2. backup ระบบก่อนเช็คนะครับ 3. เทสหน่อยว่า backup ที่ backup ไปนั้น complete 100% ใช้งานได้หรือถ้าจะดีที่สุดก็คือเทส restore ว่ากลับมาได้ 100% เป็นต้นนะฮะพอมันทำหน้าตานี้แล้วนะครับมันจะเช็คนะ ready to install นี่แหละนี่ครับหลังจากนี้ก็จะเป็นการ impress upgrade เอาคืนไม่ได้แล้วนะครับอาจจะยัง cancel ได้อยู่ตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าไม่ตื่นเต้นไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ